วัสดีครับสวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับวันนี้นะครับผมพามาชมสินค้านะครับเป็นมิกนะครับวันนี้มาในนามมิกนะครับก็ power ก็สินค้าต่อไปนะครับรายการต่อไปก็ตัวนี้นะครับเป็นมิกของซาเบสนะครับ12ช่องนะครับ MGP 42X นะครับเป็นสินค้ามือ2นะครับแต่สภาพสวยนะครับนี่ครับกล่องครบนะครับกล่องครบคือคู่มือครบนะครับข้างในนะครับคู่มือครบนะครับก็โฟมอะไรครบใช้งานนะครับก็ขายในราคานะครับขายในราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับท่านใดสนใจด่วนเลยนะครับมีเอฟเฟกต์ในตัวแล้วก็มีออกมีเส้นนะครับมีบลูทูธเล่น USB ได้นะครับในราคาอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับด่วนเลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมข้างในนะครับวันนี้ก็ผมก็จะถ่ายกล่องให้ดูนะครับตัวนี้ก็กล่องนะครับเดี๋ยวผมแกะข้างในแล้วก็เทสเสียงให้ดูนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเบ็ดเสร็จก็16โปรแกรมนะครับมีออกมีเส้นนะครับมีบลูทูธ USB นะครับเดี๋ยวพาไปชมกล่องข้างในดูนะครับผมนี่นะครับผมก็ตัวนี้ก็แกะกล่องเรียบร้อยนะครับกล่องเรียบร้อยก็สภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับเป็น12ช่องนะครับ 12X นะครับแล้วก็จะมีเซนต์นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ในตัวนะครับก็16โปรแกรมนะครับแล้วก็เล่น USB ได้เล่นบลูทูธได้นะครับก็โอ้สภาพสวยนะครับขายในราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็มาแลกดีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของรุ่นใหม่นะครับของซาวเบสนะครับเป็นรุ่นใหม่ของซาวเบสนะครับแต่เป็นสินค้ามือ2นะครับสภาพสวย 12XU นะครับในราคาอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับฝากทุกท่านสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ก็มาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับผมเบาๆนะครับเบาๆนะครับเสียงหวานๆหน่อยนะครับเดี๋ยวพาชมคาเท้าพญาสีชมพูมีศาลตั้งอยู่ที่วัดบารมีแม่ยานาคินีคงจะให้เราคงอธิษฐานไม่ตรงกันแค่1 ปีผ่านผู้บ่าวคนนั้นก็เปลี่ยนไปลูกจึงหวนขึ้นมามองเก่ามาเพื่อทอนคำว่าที่เคยขอปูไว้ผู้ใดเปลี่ยนคำให้มีอันเป็นไปมาเป็นคำใหม่ว่าบ่เป็นอย่างที่มีพ่อปู่สีชมพูลูกมาจุดธูปอ่อนปู่ที่วัดวายโยวันนี้หากลูกได้เจอผู้บ่าวอย่าให้ห่างคือผู้เก่ามันเจ็บอีหลีคำว่ารักแท้ให้พ่อกับเขาจักทีถ้าเป็นไปได้อีหลีครับผมนั่นเสียงประมาณนี้นะครับอยากมาฟังเสียงตัวจริงก็ผ่านก็แวบเข้ามาชมได้นะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสินค้าทางช่อง YouTube นะครับฝากทุกท่านนะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทร 0837398945 นะครับที่ร้านนรันศักดิ์ทัดซาวสินค้ามือ 1 มือ 2นะครับผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ